สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอย่างที่ทราบกันดีว่าระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกถูกทิ้งลงที่ญี่ปุ่นณเมืองฮิโรชิมาและลูกที่2ที่นางาซากิในเดือนสิงหาคมปี 1945 ซึ่งนำไปสู่การยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขของญี่ปุ่นวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าสาเหตุใดที่ฮิโรชิมาและนางาซากิถูกเลือกให้เป็นเมืองที่ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 1945 การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรกของโลกที่มีชื่อว่าการทดสอบนิวเคลียร์ทรินิตี้ได้เริ่มทดสอบในบริเวณทะเลทรายใกล้กับลอสอาลามอส นิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นอาวุธนิวเคลียร์ที่สร้างขึ้นโดยโครงการแมนฮัตตันซึ่งเป็นโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ที่สหรัฐอเมริการ่วมมือกับอังกฤษระเบิดนิวเคลียร์ที่ใช้ในการทดสอบนิวเคลียร์ทรินิตี้เป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำมาจากพลูโตเนียมซึ่งจะแตกต่างจากระเบิดนิวเคลียร์ยูเรเนียมซึ่งมีหลักการและโครงสร้างที่เรียบง่ายระเบิดนิวเคลียร์ที่ใช้พลูโตเนียมเป็นโครงสร้างใหม่ที่สมบูรณ์และมีความยุ่งยากซับซ้อนทางเทคนิคสูงดังนั้นแล้วจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบก่อนที่จะนำไปใช้จึงได้มีการทดสอบนิวเคลียร์ขึ้นในเวลานั้นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในโครงการนี้ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าระเบิดปรมาณูนี้จะถูกนำไปใช้จริงในอนาคตเนื่องจากในเดือนพฤษภาคม 1945 2 เดือนก่อนที่จะมีการทดสอบนิวเคลียร์เยอรมนียอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตรทำให้สงครามโลกครั้งที่ 2 จึงดูเหมือนจะสิ้นสุดลงอย่างไรก็ตามญี่ปุ่นซึ่งกำลังทำสงครามแปซิฟิกกับสหรัฐอเมริกาได้วางโครงสร้างเช่นเหล็กเสริมและคอนกรีตบนชายฝั่งของญี่ปุ่นโดยคำนึงถึงสงครามบนแผ่นดินใหญ่และกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการรบครั้งสุดท้ายฝ่ายสัมพันธมิตรได้ยื่นคำขาดต่อญี่ปุ่นให้ยอมจำนนผ่านปฏิญญาพอสตัมในการประชุมซึ่งจัดตั้งขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคม 1945 ซึ่งเป็นวันรุ่งขึ้นหลังจากการทดสอบนิวเคลียร์ประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตามในเวลานั้นญี่ปุ่นได้ปฏิเสธในการยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขต่อฝ่ายสัมพันธมิตรเพราะหากยอมรับการยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขจักรพรรดิซึ่งถือว่าเป็นสมมติเทพมีแนวโน้มสูงที่จะต้องรับผิดชอบต่อสงครามและถูกส่งตัวเข้ารับการพิจารณาคดีอาชญากรรมทางสงครามดังนั้นญี่ปุ่นได้ยื่นข้อเสนอเงื่อนไข4ประการในการยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตรก็คือ 1. การรักษาระบบจักรพรรดิ 2. ห้ามการยึดครองญี่ปุ่น3. การถอนทหารญี่ปุ่นจะกระทำเอง 4. ญี่ปุ่นจะทำการตรวจสอบดำเนินการอาชญากรรมทางสงครามโดยญี่ปุ่นเองในประวัติศาสตร์จะไม่มีคำว่าข้อสันนิษฐานแต่ถ้าสหภาพโซเวียตไม่มีแผนที่จะเข้าร่วมในสงครามกับญี่ปุ่นในเวลานั้นเหตุการณ์ต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยการเข้าร่วมของสหภาพโซเวียตในสงครามต่อต้านญี่ปุ่นนั้นได้รับการตัดสินในการประชุมเยลตาที่จัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 1945 เพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหาของเยอรมันและยุโรปภายหลังสงครามในเวลานั้นประธานาธิบดีรูสเวลต์ของสหรัฐอเมริกาเสนอให้สตาลินเข้าร่วมในสงครามแปซิฟิกเพื่อแลกกับซัคคารินและหมู่เกาะคุริลและการเจรจาก็บรรลุข้อตกลงสตาลินสัญญาว่าจะเข้าร่วมในสงครามต่อต้านญี่ปุ่นภายใน3 เดือนหลังจากที่เยอรมนียอมจำนนและในที่สุดเยอรมนียอมจำนนในวันที่ 9 พฤษภาคม 1945 ดังนั้นการเข้าร่วมของสหภาพโซเวียตจึงคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคมข้อเสนอของรูสเวลต์ต่อสตาลินในเดือนกุมภาพันธ์ 1945 มีเป้าหมายเพื่อยุติสงครามกับญี่ปุ่นโดยเร็วที่สุดเนื่องจากการสูญเสียของกองทัพสหรัฐยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในสงครามแปซิฟิกแต่เมื่อมีการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เกิดขึ้นสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปก่อนที่จะมีการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์สหภาพโซเวียตจำเป็นจะต้องเข้าร่วมในสงครามแต่สหรัฐอเมริกาซึ่งมีอาวุธครบมือเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 1945 ก็กำลังคิดต่างออกไปนี่ก็เป็นเพราะว่าหากสหภาพโซเวียตเข้าร่วมสงครามและเข้าสู้กับญี่ปุ่นก่อนสหรัฐอเมริกาการถูกแบ่งแยกในรูปแบบเดียวกันกับเยอรมนีเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือและแปซิฟิกเนื่องจากการตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตก็จะเกิดขึ้นอีกกล่าวอีกในหนึ่งก็คือจากมุมมองของสหรัฐอเมริกาจำเป็นจะต้องยุติสงครามกับญี่ปุ่นก่อนที่สหภาพโซเวียตจะเข้าสู่สงครามดังนั้นแล้วหลังสงครามเอเชียและแปซิฟิกจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอเมริกาแทนส่งผลให้ในวันที่ 3 สิงหาคม 1945 ประธานาธิบดีทรูแมนแห่งสหรัฐอเมริกาจึงลงนามในเอกสารอนุญาตให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์และคณะกรรมการกำหนดจุดเป้าหมายจะตัดสินใจทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ใดข้อที่ 1 ต้องเป็นเมืองใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 4.82 กิโลเมตรขึ้นไป
ข้อที่ 2 เป็นเมืองที่ระเบิดสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมีประสิทธิภาพและข้อที่ 3 เมืองที่สามารถตรวจสอบพลังทำลายล้างได้คือเป็นเมืองที่ไม่เคยถูกระเบิดทิ้งมาก่อนพวกเขาเริ่มคัดเลือกเมืองตามหลักเกณฑ์3ประการดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นแล้วทำไมพวกเขาจึงต้องเลือกเมืองที่สามารถวัดพลังทำลายล้างได้ก็เพื่อเป็นการแสดงแสนยานุภาพของสหรัฐอเมริกาต่อสหภาพโซเวียตและทั่วโลกและเพื่อเตือนว่าอย่าท้าทายอำนาจของสหรัฐอเมริกาหลังสิ้นสุดสงครามด้วยวิธีนี้จุดเป้าหมายที่จะทิ้งระเบิดนิวเคลียร์จึงถูกคัดเลือกในตอนนี้เมืองที่ถูกเลือกให้เป็นเป้าหมายได้แก่ฮิโรชิมาโคกุระนางาซากิและนิกาตะและฮิโรชิมาซึ่งเป็นฐานหลักในการส่งกำลังบำรุงหลักของกองทัพบกและท่าเรือที่เข้าออกของกองทัพนั้นได้ถูกเลือกเป็นอันดับแรกและณเวลา 8:15 นาทีเช้าของวันที่ 6 สิงหาคม 1945 ระเบิดนิวเคลียร์ที่มีชื่อรหัสว่า Little Boy ก็ถูกทิ้งลงที่ฮิโรชิมาจากนั้น 2 วันต่อมาในวันที่ 8 สิงหาคมสหภาพโซเวียตเมื่อทราบข่าวนี้จึงรีบประกาศสงครามกับญี่ปุ่นและประกาศการเข้าร่วมในสงครามซึ่งจริงๆแล้วมีแผนที่จะเข้าร่วมประมาณวันที่ 15 สิงหาคมในเวลานั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าประธานาธิบดีทรูแมนค่อนข้างลำบากใจเมื่อสหภาพโซเวียตเข้าร่วมสงครามเพราะการเลือกใช้ระเบิดนิวเคลียร์ยังต้องการหมายถึงการเตือนสหภาพโซเวียตไม่ให้เข้าร่วมในสงครามมีหลักฐานมากมายที่แสดงว่าการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไม่ได้มีไว้เพื่อแค่การลดการสูญเสียของกองทัพสหรัฐในเวลานั้น6 ใน 7นายพลทหารระดับสูงของสหรัฐคาดการณ์ว่าญี่ปุ่นจะยอมจำนนและคัดค้านการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ลีโอซิลาดนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่ยืนกรานที่จะพัฒนาระบบนิวเคลียร์ได้กล่าวถึงการพบปะระหว่างเขากับเบิร์นส์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐว่าในตอนนั้นเขารู้ว่าจริงๆแล้วญี่ปุ่นแพ้สงครามแต่สิ่งที่รัฐมนตรีต่างประเทศเบิร์นส์กลับเป็นห่วงมากกว่านั่นก็คือการขยายอิทธิพลของสหภาพโซเวียตในยุโรปถ้าแสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกามีระเบิดปรมาณูก็จะช่วยให้จัดการกับสหภาพโซเวียตได้ง่ายขึ้นและในวันที่ 9 สิงหาคม1 วันหลังจากที่สหภาพโซเวียตประกาศเข้าร่วมในสงครามสหรัฐได้ทิ้งระเบิดแฟตแมนซึ่งเป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำจากพลูโตเนียมลงที่เมืองนางาซากิตอนนี้เรามาดูลำดับเหตุการณ์กันก่อนนะคะ 9 สิงหาคมเป็นวันที่คาดว่าโซเวียตจะเข้าร่วมสงคราม 16 กรกฎาคมเริ่มการทดสอบนิวเคลียร์ 6 สิงหาคมการทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกของสหรัฐอเมริกาที่เมืองฮิโรชิมา 8 สิงหาคมสหภาพโซเวียตเข้าร่วมในสงคราม 9 สิงหาคมการทิ้งระเบิดปรมาณูลูกที่ 2 ที่เมืองนางาซากิจุดยืนของสหรัฐอเมริกาก็คือญี่ปุ่นควรยอมแพ้โดยเร็วก่อนที่สหภาพโซเวียตจะเข้าร่วมจุดยืนของสหภาพโซเวียตคือโซเวียตต้องการเข้าร่วมสงครามโดยเร็วเพื่อแย่งชิงผลประโยชน์หลังจากนั้นสหภาพโซเวียตได้ยึดครองซาคารินและหมู่เกาะคูริลและลงเลื่อยมาจนคาบสมุทรเกาหลีผ่านแมนจูเรียเนื่องจากในการเคลื่อนทัพของสหภาพโซเวียตนั้นเร็วกว่าที่สหรัฐคาดเอาไว้สหรัฐจึงเสนอให้สหภาพโซเวียตแบ่งคาบสมุทรเกาหลีซึ่งเราก็จะได้เห็นจากพรมแดนในปัจจุบันที่เป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นั่นเป็นเหตุผลและที่มาว่าทำไมเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ถึงแยกออกจากกันนอกจากนี้ยังเป็นสาเหตุที่ญี่ปุ่นและรัสเซียกำลังมีข้อพิพาทเรื่องดินแดนเหนือหมู่เกาะคูริลถ้าหากญี่ปุ่นตัดสินใจยอมแพ้ตั้งแต่แรกเรื่องทั้งหมดนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นก็เหมือนกับชีวิตคนเราไม่มีคำว่าถ้าในประวัติหากสนุกกับเรื่องราวนี้ฝากกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะเพราะนี่คือทุกเรื่องในโลกใบนี้